เมนบอร์ดตัวนี้เวลาเราถอด power supply ออกเนี่ยถ้าเราป้อน12โวลต์เข้ามาเนี่ยระบบทุกอย่างเนี่ยเขาจะทำงานเลยนะครับเขาจะไม่มีการสั่งชัตดาวน์อะไรเลยเพราะว่าเขามีไฟชุดเดียวคือ12โวลต์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ EP นี้ก็อยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับเป็น PC นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น Idea Center 300นะครับ i3 6100นะครับตามสลากนะเครื่องนี้ลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดนะครับแล้วก็เมื่อวานยังเปิดติดอยู่เลยพอมาวันนี้เปิดไม่ติดแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือสิ่งของที่อยู่ในฮาร์ดไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์จะทำหน้าที่เก็บรหัสข้อมูลเอาไว้เราจะต้องเซฟเขาห้ามให้เสียตัวนี้เสียซ่อมยากที่สุดนะครับลำดับที่2นะครับก็ตรวจดูคร่าวๆนะครับหรือใครจะถอด power supply ออกเช็คทีละส่วนก็ได้แต่ถ้าเป็น PC เนี่ยผมจะเซฟแค่ฮาร์ดไดรฟ์นะครับแล้วก็ผมจะปล่อยไฟเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ลองเปิดดูกดเปิดไม่มีอะไรนะครับปิดก่อนนะครับเดี๋ยวเราเช็คไฟ standby นะครับสายสีเขียวเขามีไหมถ้าไม่มีเนี่ย power supply เสียแน่นอนนะเปิดขึ้นมาครับตัวนี้นะครับสายสีเขียวเนี่ยคือไฟ PS on นะครับถ้าเป็น PC Lenovo เฉพาะทางแบบนี้นะครับส่วนสายพวกนี้น่าจะเป็นไฟพวกเลี้ยงเนี่ยอันนี้ไฟสาย SATA นะสาย SATA เขาจะไปนี่นะครับเขาจะมีสายไฟแปลง SATA นะครับตัวนี้เราเรียกว่าสายไฟ SATA ตัวนี้นะเขาจะม้วนไปสายไฟ SATA เนี่ยจะออกจากเมนบอร์ดเลยนะครับกระแสไฟก็จะวิ่งผ่านเมนบอร์ดนะครับก็ทำให้เมนบอร์ดร้อนนะครับเกิดกระแสไหลนะครับก็เป็นออปชันที่เขาทำมานะครับเปิด power เข้ามานะครับวัดไฟสายสีเขียวนะครับไฟ PS on สายสีเขียวสายดำนะครับไฟ PS on มีนะครับไฟ PS on มีนะครับแสดงว่าเครื่องนี้ power supply ไม่เสียนะครับpower supply ไม่เสียไฟ power good มีนะครับไฟ PS on ก็มีนะครับแล้วสายสีเหลืองไฟออกไหมสายสีเหลืองก็ออกนะครับ Lenovo เนี่ย power supply Lenovo เนี่ยหรือ power supply แบบเนี้ยนะครับส่วนมากเลยเปิดไฟเข้ามาเนี่ย power supply ทำงานทันทีนะครับคือเขาพร้อมจะป้อนให้คอมพิวเตอร์ทันทีนะครับไฟก็จ่ายให้ระบบทันทีเลยเครื่องนี้เมนบอร์ดเสียนะครับก็คือเปิดไม่ติดหรือสวิตช์อาจจะเสียก็ได้สวิตช์แบบนี้ชอบเสียนะอย่าละเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเช็คเมนบอร์ดนะครับเช็คสวิตช์ก่อนว่าเขาสามารถกดได้ไหมเนี่ยแบบนี้นะครับสวิตช์อยู่ข้างในนะครับก็เดี๋ยวผมไปทำการตรวจสอบนะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับแล้วก็มากันอีกสักหน่อยนะครับเมื่อสักครู่นะครับเราได้ทำการถอด power supply ออกมานะครับปรากฏว่าแรงดันเนี่ย12โวลต์เนี่ยมันออกนะครับ12โวลต์ออกเลยแสดงว่า power supply นะไม่เสียนะครับ1เลยนะ power supply ไม่เสีย2นะครับเมื่อกี้ผมลองจำลงไปนะครับแล้วก็ผมลองวัดไฟ12โวลต์เนี่ยสวิตชิ่งของ Lenovo ตัวนี้นะครับเวลาที่เราเปิดไฟบ้านมาเนี่ยตอนที่เรายังไม่เปิดคอมนะไฟ12โวลต์จะมีทันทีนะแต่ว่าเครื่องยังไม่ทำงานเวลาที่เปิดเข้ามาเนี่ยเขาจะมีไฟออกทันทีเลยนะครับดูนะไฟจะออกไหมนะครับตอนนี้ยัง0โวลต์อยู่ผมเปิดไฟบ้านมาครับ3 2 1 12โวลต์แล้วตกเห็นไหมครับขึ้น12โวลต์แล้วตกนะครับ12โวลต์แล้วตกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการช็อตเมนบอร์ดช็อตแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนช็อตเนื่องจากว่าเราได้ทำการปลดฮาร์ดดิสก์ออกแล้วเนี่ยแสดงว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแล้วเราต้องเอาเมนบอร์ดเนี่ยออกมาทำการตรวจสอบด้านนอกนะครับเมนบอร์ดช็อตหรืออะไรช็อตนะครับ
เมื่อกี้เราไม่ได้ถอดสายนี้ด้วยนะเราถอดก่อนสมมุติว่าเผื่อเมนบอร์ดช็อตแล้วกันนะครับเผื่อเมนบอร์ดช็อตนะเปิดไฟมานะครับเนี่ยครับสวิตชิ่งตัวเนี้ยนะของพวก Lenovo หรือ Dell อะไรแบบเนี้ยนะครับ Dell HP ที่เป็นดีไซน์มาเฉพาะทางเนี่ยเวลากดเปิดมาเนี่ยไฟออกทันทีนะครับออก12โวลต์นะครับนั่นไฟ PS on ไฟ power good นะครับสีน้ำเงินคือ power good ส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นชุดเมนนะครับไฟออกปกติกรณีแบบเนี้ยนะครับน่าจะเมนบอร์ดช็อตเลยละนะครับเดี๋ยวลองวัดดูคร่าวๆก็ได้เขาช็อตจริงไหมเมนบอร์ดก็ไม่ช็อตนะครับอย่าลืมว่าเมนบอร์ดแบบนี้มันจะมีในเรื่องของไฟสแตนด์บายด้วยนะเมนบอร์ดแบบนี้เขาจะมีชุดไฟสแตนด์บายเนี่ยคอยเหล่านี้เป็นไฟสแตนด์บายนะของตัวเมนบอร์ดเหล่านี้เพราะว่าเขามีแรงดันเดียวก็คือแรงดัน12โวลต์เขาจะต้องเอาไฟ12โวลต์ลงไปบัคคอนเวอร์เตอร์ลงอีกเป็นไฟ5โวลต์กับ 3.3 นะครับเราจะต้องไปตรวจสอบจุดนั้นด้วยนะครับแน่นอนเลยนะครับเครื่องนี้ยังไงก็ต้องแกะเลยครับครับก็มาต่อกันนะครับผมได้แกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับตรวจเช็ค power supply เนี่ย power supply ไม่เสียสามารถจัมป์ออนได้ power supply ของ Lenovo เนี่ยเวลาที่เราต่อไฟเข้ามาที่ power supply เนี่ยจะมีไฟ12โวลต์ออกทันทีนะครับเราเรียกว่าไฟ standby แล้วก็จะออกทางชุดเมนด้วยไฟ standby เนี่ยเขาก็จะเข้ามาทางเมนบอร์ดตรงนี้นะครับเราก็ต้องเทียบสายดูเวลาเราตรวจซ่อมนะจากหน้างานเลยสายสีแดงเนี่ยคือไฟ12โวลต์สายสีดำเนี่ยคือกราวไฟ12โวลต์ทางฝั่งเนี้ยจะไม่เชื่อมกับ12โวลต์ทางฝั่งนี้นะตัวนี้เป็นไฟ12โวลต์นะครับมันจะไม่เชื่อมกันนะจุดโซนเนี้ยนะครับจะไม่เชื่อมกับโซนนี้นะครับไม่เชื่อมกันเลยนะครับแต่ว่าเวลาเราต่อไฟเข้ามาเนี่ยทางนี้ก็จะได้ไฟด้วยได้12โวลต์ด้วยแต่ทางเนี้ยถึงได้12โวลต์ก็ตามนะครับเขายังไม่ทำงานถ้าเรายังไม่กดเปิดเวลาที่12โวลต์ต่อมาทางเนี้ยมันก็จะเหมือนมารออยู่แค่หน้า MOSFET อยู่นะครับมีไฟอยู่รออยู่รอบ CPU ส่วนทางนี้เวลาได้ไฟ12โวลต์เนี่ยจะสร้างไฟสแตนด์บายออกมาเพื่อมาเลี้ยงอุปกรณ์นะครับเลี้ยง EC นะครับแล้วก็เลี้ยงพวก PCH นะครับเลี้ยงสวิตช์นะครับเลี้ยง CMOS เพื่อรอให้เราเปิดเครื่องจุดสำคัญเลยเวลาเราตรวจเช็คนะ1เลยเราวัดช็อตทางไฟ12โวลต์ก่อน12โวลต์ช็อตลงกราวไหมกราวเราจับนี่ก็ได้กราวเช็คนะครับ12โวลต์ช็อตลงกราวไหม12โวลต์ไม่ช็อตอีกฝั่งล่ะนะครับอีกฝั่งก็ไม่ช็อตนะครับแบบนี้ไม่ช็อตนะจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้มันจะเป็นไฟชุด3โวลต์5โวลต์นะเวลา12โวลต์ได้มาเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งผ่าน L ตัวนี้ผ่าน L ตัวนี้มาเนี่ยก็จะวิ่งมาให้ IC standby ก็จะสวิตช์สัญญาณ MOSFET นะครับชาร์จไฟเข้าขดลวดนะครับแล้วก็ดิสชาร์จด้วย Q2 ชุดนี้นะครับเนี่ยสวิตชิ่งนะเขาจัดรูปแบบเป็นสวิตชิ่งนะครับเป็นสวิตชิ่งบัคคอนเวอร์เตอร์นะครับตรงนี้จะทำไฟออกมาชุดหนึ่งนะครับตรงนี้น่าจะเป็น3โวลต์นะครับเพราะว่าเขามีมาร์กบอกชุดนี้เขาจะมี5โวลต์เข้ามาทางนี้จากนั้นเวลาที่ IC switch เนี่ยได้ 3.3 โวลต์มาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีวาล์วไฟนะครับ2ชุดเปิดประตูให้เลี้ยงวงจรต่างๆนะครับเราเรียกว่าชุดที่1กับชุดที่2เนี่ยส่วน5โวลต์เนี่ยเวลาได้ไฟมาเนี่ยก็จะถูก MOSFET ตรงนี้นะครับเป็นตัวจ่ายระบบให้เวลาเรากดเปิดแล้วก็เครื่องนี้เวลาที่จัมป์ power supply เข้ามาเนี่ยจัมป์เข้าเมนบอร์ดเนี่ยปรากฏว่าไฟ12โวลต์เนี่ยมันเข้าแต่มันก็ดับเลยนะครับมันแจ้ง error ไปที่ตัว power supply ก็เลยหยุดจ่ายไฟเลยนะครับเดี๋ยวเราวัดความช็อตนิดนึงนะครับวัดความช็อตนิดนึงนะเขาช็อตกันไหมช็อตลงกราวเลยนะครับ12โวลต์ไม่ช็อตแล้วเนาะชุด 3.3 วัดตรงนี้เลยนะเทสพอยต์ชุด 3.3 ไม่ช็อตชุด5โวลต์ไม่ช็อตเราวัดที่หลังวาล์วนะครับหลังวาล์วก็จะมี MOSFET นะครับ MOSFET ก็วัดทางขาซอสนะครับขาซอสจะมีอยู่3ขาแล้วก็ขาเกจนะวัดขาซอสนะครับวัดทางออกเลยทางเข้าคือทางนี้นะทางออกคือทางนี้อันนี้ไม่ช็อตนะครับตัวที่2มั่งตัวนี้ช็อตนะครับไม่ใช่กราวนะไม่ใช่กราวนะครับไม่ใช่กราว
ตัวนี้คือเขาช็อตนะครับส่วน5โวลต์อีกตัว5โวลต์ไม่ช็อตนะครับจะช็อต 3.3 โวลต์ฝั่งนี้ส่วน 3.3 โวลต์ฝั่งนี้ไม่ช็อตถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนช็อตก็แทงไฟชุดตรงนี้เข้าไปเลยเมนบอร์ดตัวนี้เวลาเราถอด power supply ออกเนี่ยถ้าเราป้อน12โวลต์เข้ามาเนี่ยระบบทุกอย่างเนี่ยเขาจะทำงานเลยนะครับเขาจะไม่มีการสั่งชัตดาวน์อะไรเลยเพราะว่าเขามีไฟชุดเดียวคือ12โวลต์12โวลต์เวลาเข้ามาเนี่ยก็จะวิ่งเข้าตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมป้อน12โวลต์เข้ามาเลยนะครับป้อน12โวลต์เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นการทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะบอกได้นะครับชุดตรงนี้เขาไปไหนเนี่ยมันไล่ไม่ได้ครับลายเส้นวงจรมันเล็กแล้วมันบางทีมันทะลุไปนะครับเราก็จะได้แค่การคำหาตัวร้อนนะครับลบและตัดความเลยนะผมคำดูแล้วนะครับก็จะมี C ตรงนี้นะครับเขาร้อนไปรวบรัดเลยนะครับเพราะว่าเทคนิคต่างๆเราก็ได้เรียนรู้กันหลายคลิปแล้วครับเดี๋ยวผมป้อนไฟ12โวลต์เข้ามานะครับตรงนี้จะละลายเลยป้อนไฟเข้ามาครับ3 2 1นะครับนี่แหละนะครับไหม้เลยนะครับควันออกเลยนะครับโอ้ได้ภาคกีฬามันนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมควันออกเลยนะก็คือเขาช็อตเต็มที่เลยครับเวลาผมคำอุปกรณ์ร้อนเนี่ยบางทีผมไม่ได้คำด้านหน้านะครับผมคำด้านหลังคำด้านหลังเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตัวไหนร้อนอะไรขึ้นมานะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้เขาร้อนนะครับไม่ต้องจ่ายไฟซ้ำแล้วนะก็เดี๋ยวเราออกเลยนะครับถามว่า C ตัวนี้ช็อตเนี่ยนะครับส่งผลอะไรกับวงจรไหมนะครับไฟมันจะมาลงที่จุดนี้จุดเดียวเลยครับจุดอื่นจะไม่ได้ไฟเขาจะทำงานไม่ได้นะครับเราเรียกว่าการช็อตแบบเนี้ยถามว่าเสี่ยงกับอะไรไหมเสี่ยงนะถ้าเกิดว่าลายเส้นวงจรมันเล็กอย่างทองแดงมันเล็กนะครับเสี่ยงทองแดงขาดได้นะเราจะไปสรุปเนื้อหานะครับเกี่ยวกับ power supply ของเจ้า Lenovo นะครับเขามีลำดับขั้นตอนการเปิดเครื่องยังไง power supply เนี่ยบางทีถ้าเราลำดับขั้นตอนไม่ถูกนะครับถ้าเราซ่อมผิดเนี่ยเราจะคิดว่ามันเสียนะเราก็จะไปงมที่ power supply เราเห็นว่า power supply มันตัดเนี่ยบางทีเราก็จะไปงม power supply นะครับแต่จริงๆมันมีกลไกของมันผมก็ได้ใส่เมนบอร์ดเข้าไปนะครับเรียบร้อย power supply ไม่เสียนะครับ power supply ของ Lenovo เนี่ยที่ดีไซน์มาเฉพาะทางแบบเนี้ยนะที่เป็นสำหรับของเขาเลยเนี่ยเวลาที่เราเสียไฟบ้านเข้ามาไฟ12โวลต์มีทันทีครับจ่ายมาแล้วถ้าฝั่งนี้ทำงานได้ก็ทำต่อไปเรากดเปิดปั๊บ PS on ก็จะดึงลงกราวพอดึงลงกราวเนี่ย power supply ก็จะเปิดเต็มที่นะครับไฟชุดแรกที่มาเนี่ยเป็น power standby ก่อน12โวลต์นะครับจะมาแบบอ่อนๆก่อนแต่เมื่อเวลาเราเปิดเนี่ยพัดลมถึงจะทำงานนะ power supply แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดการช็อตทางฝั่งเมนบอร์ดหรือมีการดึงกระแสสูงนะครับฝั่งนี้เขารู้ได้นะครับเขาก็จะหยุดการจ่ายไฟนะครับนี่คือลำดับการตรวจเช็คเราก็จะต้องเอา power supply เนี่ยไปลองจัมป์สายเขียวลงกราวดูว่าเขาเปิดไหมถ้าเขาเปิดได้ก็คือแสดงว่า power supply ไม่เสียเราก็มาตรวจซ่อมในส่วนของเมนบอร์ดนะครับผมได้ตรวจซ่อมเมนบอร์ดไปแล้วนะครับลองดูนะเปิดไฟเข้ามานะ3 2 1เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ผมลืมเปิดมิเตอร์สังเกตไฟนะครับว่าตอนนี้ผมจับไฟที่ CPU อยู่นะครับเป็นไฟที่จ่ายให้ CPU มีไฟ12โวลต์ออกมาตลอดเลยนะครับนี่คือปกตินะครับ power supply ของ Lenovo หรือคอมพิวเตอร์ของ Lenovo เนี่ยถ้าเป็น PC นะเวลาที่เราเสียบไฟบ้านเข้ามาไฟ12โวลต์มีทันทีไฟ PS on ก็มีทันทีเวลาเรากดเปิดเครื่องนะครับเปิดเรียบร้อยนะครับเปิดได้ขึ้นจอไหมน่าจะขึ้นน่าจะเปิดได้อยู่นะครับเพราะว่าเราถอดเมนบอร์ดไปซ่อมแล้วเราก็เปลี่ยนฐาน BIOS ด้วยรอให้เขารีเซ็ตนิดนึงเกิดการช็อตทาง C ไฟ 3.3 นะครับน่าจะทำให้คอมพิวเตอร์เปิดได้อยู่แต่ว่าบางทีเขาอาจจะต้องใช้จังหวะในการปิดเปิด
นานนิดนึงเพราะว่าเราเหมือนไปรีเซ็ตตัวฐาน BIOS เขาปิดได้ยังไม่ออกจอนะครับแสดงว่าบางทีผมเสียบการ์ดจอไม่ดีผมเสียบสาย HDMI ไม่ดีเปิดใหม่เปิดได้ปิดได้แบบนี้ปกติแล้วนะครับแต่ว่าบางทีมันยังไม่ขึ้นภาพขึ้นแล้วนะครับเรียบร้อยทดลองกดเปิดนะครับปั๊บขึ้นเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วถ้าเราเจองานลักษณะPC ของ Lenovo เนี่ยให้เราจำไว้เลยนะครับว่า power supply ของ Lenovo ทันทีที่ต่อไฟเข้ามาไฟ12โวลต์มีทันทีไฟ PS on มีทันทีเวลาเรากดเปิดไฟ12โวลต์ก็มีเหมือนเดิมแต่ให้จำไว้เสมอเลยว่าไฟ12โวลต์เนี่ยจะมีตลอดนะครับแต่ถ้ามาแล้วหายนะครับท่านก็จะต้องตรวจเช็คโหลดว่าโหลดเกิดการช็อตไหมต้องถอด power supply ออกไปเช็คด้านนอกนะครับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกหลังบ้านทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ